วันนี้เราจะมารีวิวหมานะคะหมาตัวใหม่ล่าสุดของเรานะคะตัวนี้ได้มาในราคาประมาณ3.4 ล้านนะคะราคาน้องก็จะไม่ได้แพงอะไรมากนะคะเพราะว่าน้องเป็นแบบว่าตัวรองๆเนาะคือหมาตัวนี้เราบอกเลยว่าเป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะดุมากนะคะคือเราบอกเลยว่าจุดประสงค์ของการเลี้ยงเนี่ยบางคนอาจจะเลี้ยงหมาไว้แบบเพื่อความน่ารักเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนแต่ของเราเนี่ยเราเลี้ยงไว้เป็นอาวุธสังหารนะคะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเงินเนาะแล้วบางทีเราเก็บของมีค่าไว้ในบ้านเนี่ยเราก็กลัวขโมยขโจรจะขึ้นบ้านนะคะดังนั้นเนี่ยเราจะเลี้ยงละออไว้นะคะให้เป็นเหมือนกับว่าเป็นเลี้ยงไว้กันโจรนะคะถ้าโจรเข้ามาเนี่ยเราจะฝึกการจู่โจมของน้องไว้ตั้งแต่เด็กเลยนะคะโจรเข้ามาบอกเลยนะคะว่าไม่ขาก็แขนนะคะขาดแน่ๆมีพิการนะคะเพราะดูจากกรงเขี้ยวของน้องเนี่ยรอแม่ดูเขี้ยวเนี่ยลูกเห็นไหมน้องจะแบบเป็นสายดุสายโหดเนี่ยน้องจะจู่โจมแรงมากนะคะคือแบบ